สวัสดีค่ะอุจาชาแนลวันนี้พามาเที่ยวที่ปราสาทสัจธรรมค่ะเป็นปราสาทไม้แกะสลักสวยงามมากค่าเข้าชมผู้ใหญ่500 บาทเด็ก250 บาทค่ะถ้าเราใช้แอป Klook สามารถลดเหลือ115 บาทค่ะเย้ไปชมกันเลยค่ะปราสาทสัจธรรมที่นี่เป็นสถานที่ซึ่งดินน้ำและฟ้ามาบรรจบกันคือที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ปราสาทสัจธรรมประติมาสถาปัตย์ไม้แกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในโลกเปี่ยมด้วยคุณค่าเชิงศิลปะที่นี่ไม่ได้ใช้วิธีการตอกตะปูแต่ใช้วิธีการเข้าไม้แบบโบราณแบบเหยี่ยวร้อยนี่แบบเหยี่ยวร้อยนี่แบบริมไม้ริมไม้แบบสลักไม้แบบนี้หางเหยี่ยวฟืบแบบต่อประกบกันหางเหยี่ยวผีเสื้อไม้มาเกี่ยวกันส่องประกบเข้าด้วยกันก่อนเข้าชมปราสาทเราจะใส่หมวกอันนี้ก่อนนะคะชมกันเลยค่ะด้านนี้เลยค่ะหมวกด้านหลังสามารถที่จะปรับขนาดได้นะคะสำหรับจุดนี้ค่ะนะคะจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถถ่ายรูปได้สวยงามเลยนะคะเดี๋ยวคุณท่านสามารถถ่ายรูปรอก่อนได้เลยใครต้องการที่จะถ่ายรูปหมู่รูปเดี่ยวรูปกลุ่มรูปครอบครัวสามารถเรียกดิฉันได้เลยนะคะโอเคได้เลยค่ะปราสาทไม้สัจธรรมโอเคค่ะเดี๋ยวเชิญทุกท่านบริเวณด้านนี้เลยไปชมข้างในกันเลยค่ะเดี๋ยวเราเชิญทางด้านนี้เลยนะคะเดี๋ยวคุณท่านนะคะสามารถที่จะกลับมาถ่ายรูปได้อีกตามสบายเลยนะคะในช่วงนี้ก็อาจจะถ่ายรูปเป็นที่ด้วยนะคะขออนุญาตนำเรียนให้ข้อมูลนิดนึงนะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะสอบถามได้เลยนะคะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนำเรียนให้ข้อมูลนิดนึงนะคะเดี๋ยวเชิญบริเวณด้านนี้เลยค่ะเดี๋ยวที่ร่มๆนิดนึงนะคะอย่างที่ดิฉันกล่าวนะคะว่าปราสาทแห่งนี้ค่ะสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2524นะคะสำหรับตัวองค์ปราสาทค่ะไม้ที่เราใช้ค่ะอย่างที่กล่าวคือใช้ไม้เนื้อแข็งทั้งหมดในการสร้างบริเวณตรงนี้เลยค่ะจุดเขียวๆตรงนี้เลยนะคะฐานแรกเรียกว่าฐานเรียบค่ะสังเกตว่าเราจะไม่มีการแกะสลักลวดลายใดๆเลยฐานที่2ค่ะอากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะคุณท่านจะได้มีเวลากลับมาถ่ายรูปได้อีกตามสบายเลยนะคะแต่ว่าอยากให้ทุกท่านได้ทราบข้อมูลที่มาที่ไปของที่นี่ด้วยโตอัสสามิมหันตาพินนามุคาจมัชชิมาพินนตันทุลาคุณทุกะสาสะปะมัตตาเอวที่นี่สร้างในปีพ.ศ. 2524 ค่ะเจ้าของเดียวกับเมืองโบราณและช้างเอราวัณค่ะเป็นศิลปะแกะสลักไม้ที่สวยงามมากศิลปะไทยผ่านเรื่องราววรรณคดีไทยค่ะตามวรรณคดีโบราณปราสาทสัจธรรมอยู่ในระหว่างการก่อสร้างยังไม่เสร็จดีนะคะแต่ก็เปิดให้เข้าชมได้ความงดงามของศิลปะไทยค่ะของช่างไทยสมัยสุโขทัยพญาครุฑพระนารายณ์พระพรหมอันนี้คือพระพรหมค่ะพระพรหมสีหน้าสวยงามมากและช้างเอราวัณด้วยค่ะTake my spot before they take me to the grave. Swear it's been too long, yeah, I can't recall your name. I've been working so hard, I'm just trying to get away. Tell me what you're doing, won't
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเขาพระครูศรีราชา วัดนี้มีสถานที่ถ่ายรูปสวยมากๆ เข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ เป็นสถานปฏิบัติธรรมชื่อเขาพระครูค่ะ สำนักสงฆ์เขาพระครู มีรถรับส่งด้วยค่ะ จากข้างล่างขึ้นมา เย็นมาก นะครับขอให้งานได้เยอะรวยๆ สวยมาก ใส่ตู้เลย พญานาคพ่นน้ำซื้อดอกไม้ทูบเทียนบูชา ดอกไม้ทูบเทียนตรงนี้นายโยมไหว้พระปิดทองกันนะครับขอพรหลวงพ่อทางใจกล้องบุญกล้องเทียน ได้ดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระ กระทงเดี๋ยวมาหยิบลอยบูชาพระอุปคุตกองบุญกองกุศลกองบุญในการสร้างวัดด้านนี้เลยโยม ไหว้หลวงพ่อทันใจกันค่ะ นะโมตัสสะสาธุนะโยมนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา เนี่ยก็อานิสงส์จากการที่เราได้สร้างวัดเนี่ยคุณอนุโมทนาบุญกับโยมอีกหนึ่งท่านนะขอให้ร่ำรวยเงินทองยิ่งขึ้นไปอธิษฐานด้วยโยมสร้างวัดบนยอดเขา100 บาทรับเหรียญพระอุปคุตไว้บูชาอนุโมทนาบุญกับโยมด้วยนะขอให้ร่ำรวยประมาณ 7-8 เดือนที่ผ่านมาแต่ดังจริงๆก็คือประมาณปีเศษ ลอยกระทงบูชาพระอุปคุตกันค่ะ ขอบใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อครูการเงินมันติดชีวิตมันปวดตัวช่วยไม่ได้ความสุขฐานะที่ยังหลงพ่อหลวงโปรดช่วยเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระด้านบนกันค่ะ เดี๋ยวมาจากไหน ข้างบนสวยมาก มีรองเท้าให้ใส่ด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะ สวยมากพญานาคพ่นน้ำ ขอให้ร่ำรวยเงินทองยิ่งขึ้นข้าวทานน้ำกันก่อน อันนี้คือ มีนมในตู้เย็นนะ พระพุทธลาลีนาคบารมีค่ะ เดี๋ยวเรามาขอพรกันค่ะ เดี๋ยวเอาพวงมาลัยไปบูชาปู่พญานาคกันนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปด้วยค่ะ กองบุญกองกุศลกองทุนละ100 บาทอนุโมทนา ปู่มณีนาคราช ร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภก็ได้เดินทางมาเหนื่อยๆร่วมบุญกันได้นะครับกองบุญกองกุศลสร้างบ้านนี้เลยได้กันนะครับตรงนี้เลยครับ ไหว้พระปิดทองเสร็จแล้วก็มาหยิบกระทงดอกบัวสีตามวันเกิดลอยบูชาพระอุปคุตตรงนี้เลยครับที่ลงมาจากด้านบนมาทานข้าวทานน้ำกันก่อนขึ้นไป ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ